ำนี้เห็นแล้วเห็นลงไหมไม่ได้กระโดดหรอกนะยิงทิวครับเพื่อนทิวอ่ะก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปกันด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย